ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นรายละเอียดในเรื่องบทบาทและประโยชน์ของตราสารหนี้นะคะเรามีไว้เพื่ออะไรคะในด้านบทบาทจุลภาคในบริษัทในด้านของบริษัทนะหรือด้านมหภาคในด้านประเทศนะคะถ้าในด้านของบริษัทเนี่ยก็เป็นแหล่งระดมทุนขององค์กรนะหาเงินเนาะเข้ามาในเอาตราสารภาครัฐนะเป็นพันธบัตรหรือว่าเป็นหุ้นกู้ทางเอกชนเป็นแหล่งลงทุนของนักลงทุนด้วยนะคะทางด้านมหาภาคก็แปลว่าอะไรคะด้านประเทศเนี่ยลดการพึ่งพาเงินทุนจากต่างประเทศคือว่ามีการกู้ยืมกันเองในประเทศลดช่องว่างระหว่างเงินทุนและเงินออมค่ะนะก็คือเป็นการปรับmoney supply ในระหว่างประเทศด้วยสร้างความสมดุลของตลาดเงินสร้างเสถียรภาพของอัตราดอกเบี้ยในประเทศนะลดความเสี่ยงโดยรวมของระบบเศรษฐกิจอันนี้เป็นระดับของที่ไว้แก้ไขระบบของประเทศเรานะคะอันนี้จำไว้นิดหนึ่งก็ดีนะคะประโยชน์ของตราสารหนี้สำหรับด้านนักลงทุนเอาแบบดีเทลเลยนะคะก็คือว่าสามารถคาดการณ์ผลตอบแทนได้ค่อนข้างแน่นอนค่ะเพราะว่าอะไรเราชัวร์แล้วว่าเราได้อะไรที่เหมือนกับเป็นคูปองเนี่ยแน่ๆนะเขาไม่มีการบิดพลิ้วแน่นอนนะ2ความเสี่ยงในการลงทุนน้อยกว่าลงทุนในตราสารทุนแน่นอนเพราะว่าไม่น่าจะผิดชำระคือเหมือนฝากประจำอย่างเงี้ยนะคะกระแสเงินสดที่นักลงทุนได้รับค่อนข้างแน่นอน4นักลงทุนสามารถใช้ตราสารหนี้ประกอบในการ portfolio allocation เพื่อการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนสมมติตรงนี้นะคะเป็นพันธบัตรแปลว่าส่วนหนึ่งของเงินที่เราลงไปเนี่ยจะไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการผิดชำระแน่ๆนะก็เหมือนเราคล้ายๆเราฝากนะที่ไว้ปลอดภัยนะก็ทำให้เราลดความเสี่ยงไปได้มากเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายความเสี่ยงนี่ประโยชน์อื่นเช่นเป็นหลักประกันในการทำสัญญาใดๆกับองค์กรก็ถือว่าเอาใบเนี้ยนะเอาไปยื่นได้ว่าเรามีการฝากจำนวนนี้อยู่ในตราสารหนี้ของหุ้นกู้หรืออะไรก็ตามสำหรับผู้ออกนะก็คือผู้ที่จะกู้แล้วนั่นเองนะผู้ออกที่สามารถกำหนดกระแสเงินสดจ่ายนะก็กำหนดได้ทั้งดอกเบี้ยและมูลค่าถ่ายถอนที่แน่นอนในใบออกตราสารนี้คือเขาจะชัดเจนนะในการที่ว่าจะต้องจ่ายเมื่อไหร่ได้รับเงินเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทำให้เขาสามารถ forecasting income หรือว่า expense เขาได้ชัดเจน 2. ต้นทุนในการระดมทุนต่ำกว่าเงินทุนจากเจ้าของก็แปลว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยของเดทหรือว่าตัวบอนด์ตัวนี้นะมันจะถูกกว่านะเพราะความเสี่ยงนักลงทุนที่ต้องแบกรับนั้นน้อยกว่าในตราสารทุนนี่อาจจะล้มละลายไปเลยก็ได้อาจจะไม่ได้ปันผลอะไรเลยก็ได้ในปีนั้นหรือว่ามูลค่าเงินต้นหายไปเลยเป็นศูนย์ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะหุ้นตกนะมีผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคลไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะเป็นดอกเบี้ยเนี่ยก็ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของ expense ไปได้มีไปตรง expense นะคะประเภทของตราสารหนี้แบบอื่นๆเนาะก็อาจจะแบ่งตามผู้ออกตราสารแบ่งตามลักษณะการถือกรรมสิทธิ์แบ่งตามวิธีจ่ายดอกเบี้ยแบ่งตามสิทธิในการเรียกร้องแบ่งตามสิทธิของอัตราดอกเบี้ยและแบ่งตามสิทธิที่แฝงพร้อมกับตราสารหนี้ก็จะมีผู้ที่ออกองค์กรต่างๆพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรวิสาหกิจการไฟฟ้ารถไฟอย่างเงี้ยนะคะตั๋วเงินคลังก็เป็นแบงก์ชาตินะพันธบัตรธนาคารในประเทศไทยแบงก์ชาตินั่นเองพวกหุ้นกู้นะก็ของภาคเอกชนนะจะเรียกว่าหุ้นกู้เรียกว่าไม่มีประกันนะอาจจะไม่มีประกันในพวกเงินต้นนะหรือหุ้นกู้มีประกันเงินต้นนะหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นะอาจจะเป็นมีสิทธิ์ที่ด้อยในเรื่องของการรับเงินนะหลังจากถ้าเกิดมีการล้มละลายขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นคิวท้ายๆที่จะได้รับเงินนะหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์อะไรต่างๆมีมากมายแล้วแต่ผูกเป็นคอนแทรคนะเข้ามาทำให้เราดึงดูดสำหรับนักลงทุนมากขึ้นประเภทของตราสารหนี้ลักษณะถือกรรมสิทธิ์นะชนิดจ่ายเงินแก่ผู้ถือ bearer bond ชนิดจดทะเบียน register bond ชนิดจดบัญชี inscribed bond นะหรือแบ่งตามจ่ายวิธีดอกเบี้ยก็ fixed interest หรือว่าชนิดชอบดอกเบี้ยหรือไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยเลยก็เป็น zero coupon คือว่าเหมือนซื้อรถ
ไว้ตั้งแต่ต้นนะหักดอกเบี้ยไว้ตั้งต้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประเภทของตราสารหนี้แบบอื่นในการเรียกร้องก็หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะแบ่งตามการใช้สินทรัพย์ค้ำประกันนะมีสเคียวไหมมีตึกรามบ้านช่องมีอะไรค้ำไหมนะประชนิดตามดอกเบี้ย fixed rate bond floating rate นะชนิดสิทธิ fixed rate and option free bond ก็คือว่ามีสิทธิในการเปลี่ยนเป็นหุ้นได้นะหุ้น convertible bond หุ้นกู้แปลงสภาพหุ้นกู้อันนี้อันแรกเป็นหุ้นกู้ปกติอันที่สองหุ้นกู้แปลงเป็นหุ้นได้นะผู้หุ้นกู้มีสิทธิ์ออกถ่ายถอนก่อนกำหนดก็ได้ callable bond ก็คือว่าผู้ออกเนี่ยเขาอาจจะอยากจะจบตัวหุ้นกู้เนี่ยสมมติเขา10 ปีเขาบอกว่าไม่เอาละเขามีเงินคืนแล้วเขาอยากจะได้บอลตัวนี้ call back นะส่วนใหญ่ก็ call เพราะว่าอะไรฮะตอนนี้สมมติเขาจ่ายดอกเบี้ยหรือคูปองอยู่ที่ 10% ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยข้างนอกมันเหลือ 7อย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะคงขายไว้10ละเพราะว่าข้างนอกไปกู้มาถูกกว่านะเขาก็อยากจะ call backบอกcall bond back นะตรงนี้ก็จะเป็นแบบต่างๆที่เกิดขึ้นในหุ้นกู้ได้นะคะ